อ้าวนะครับวันนี้เราจะมาที่สวนสัตว์ค่ายสุรศรีกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในพาน้องซิวไปดูสัตว์ข้างในครับค่ายสวนสัตว์สุรศรีเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปจุดคัดกรองกันก่อนนะครับตอนนี้สองคนนู้นทำอะไรวันนี้เราก็มาถึงเข้ามาข้างในกันแล้วนะครับน้องซิวกับมาซีก็ไปยืนจุงรูปปั้นสัตว์กันเลยดูสัตว์เท่ด้วยมีทั้งช้างมียีราฟด้วยบ๊ายบายดิบ๊ายบายไหมครับตอนนี้เราจะมาให้อาหารสัตว์นะครับเป็นบริการ20 บาทมาดูสัตว์ข้างในดูไก่อะไรไก่ชิคกี้ดูในร้องก็ได้ยินด้วยมาครับเปลี่ยนอันอันนี้ก็อะไรงูจงอางงูจงอางมีไหมมีงูไหมนะนู่นน่ะนี่นะโอ้งูจงอางอันนี้นะครับงูเห่าพ่นพิษมีเป็นลูกงูตัวเล็กนิดเดียวเองลูกงูครับลูกงูนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันอันนี้อะไรดูดิงูเหลือมไหนไม่เห็นมีเลยนี่เองมี2 ตัวอันนี้งูอะไรอันนี้ลิงลมลิงลมนางอายนะครับนอนอยู่มีกระต่ายด้วยข้างในดูสิคงจะง่วงมากเมื่อคืนไม่ได้นอนทำโอทีหมาแคะนะครับแคะหรือเปล่าหมอไม่สนใจเราเลยจะพึ่งเด็กคนกำลังกินอยู่มันกินงูก่อนนะงอมน้องซิวกินไหมกินหญ้าไหมลูกกินหญ้าไหมจิ้มฉวกน้องซิวจิ้มหญ้าไปแล้วนะครับไปดูอันอื่นนี่มีอะไรนะดูมั่งคนเยอะมากนะครับมาดูชะนีกันข้างหน้าชะนีลูกเห็นชะนีไหมลูกชะนีชะนีกินไหมมาแล้วเอาไปแล้วครับอร่อยไหมมาแล้วปึ๊บชิงช้าเพื่อนชิงช้าชนี้ก็ชิงช้าสนุกมากเลยเราไปชิงช้าชิงช้าอันนี้แหละไม่มีนี่ก็ชะนีดำกินไหมมามเรียบร้อยดึงไม่ออกได้ไปแล้วอันนี้ลิงขอบคุณมากน้องซิวขอบคุณหน่อยดุขู่มีขู่ด้วยของกินเยอะแล้วทำอะไรเนี่ยกินหรือเปล่าเขากินหรือเปล่าเขาไม่กินนะของเต็มโต๊ะเลยเก็บมะพร้าวให้หน่อยดิกินอยู่ด้วยมันมีขอด้วย
ครับขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย เก่งมาก เราไม่มีมารยาทนะไม่ขอบคุณ ดูนี่นาคดูกันเต็มเลยน่ากินไหมโอ้ยอาหารให้นาคขออาหารแล้วแตงกวาไหม น่ากินอ่ะนักไม่เอาไม่ใช่ไม่อยากกินแตงไม่อยากกินแตงกวาไม่กินแตงกวาเหรอลูก อิ่มแล้วคุณกลาง อยู่ อิ่มแล้วคุณกลางนอนแล้วอย่ามายุ่งนะอิ่มแล้วคุณกลางด้วย เม่นนะครับง้างขนเป็นเริ่มที่ขนฟูเลยดีครับเม่นเรากลัวนายเราไม่กล้านี่อันนี้อีเห็นนะอีเห็นนอนอยู่ข้างในสวัสดีครับเห็นไหมหนาวไหมเห็นมีแกงเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูนกกระจอกเทศกันดีกว่าโอ้ดูฟลามิงโก้ปลอมนี่เดี๋ยวเราไปดูนกกระจอกเทศนกกระจอกเทศหายไปไหนแล้วดูแหนนี่มีดูทำอะไรเนี่ยลองบางทีไว้ให้อ่านนกฟลามิงโก้ล่ะมันกินไว้เนี่ยกินไหมมันกินไหมงั้นเราไปดูตัวอื่นกันวันนี้คนเยอะมากเลยวันนี้คนเยอะมากสวัสดีครับชะมดของที่น้องติวทิ้งแต่งไปซะเลยเก็บขึ้นมาใส่ให้มันใหม่เด้อดีครับชะมดชะมดบอกไม่กินกาแฟเดียวพี่บอกเอากาแฟให้เขากาแฟมาให้ชะมดกินชะมดกินแมลงครับชะมดกินแมลงแล้วอย่างนี้ ไอ้พวกแมลงกับผลไม้สุกเหลืองๆนะ ชะมดไม่กินแดงมดกินแมลงนะครับเห็นไหมนี่บอกชะมดกินแมลงเฮ้ยแอบอะไรในนั้นน่ะลูกนางงามเดินแคทวอล์กเดี๋ยวเรามาแล้วสวยไหม นี่ฉันสวยเป็นนางงาม เลิศค่ะเลิศค่ะ ไม่สวยบนแคทวอล์กตัวอยู่คนเดียว ทีเราไปตรงนู้นได้แล้วปะเราไปตรงนู้นเข้ามาแล้วเราไปดูนกกระจอกเทศนะครับตัวเมียมีตัวเดียวด้วยน่ามีเพื่อนอีกสักคนหนึ่งนะน้องซื้อปะตรงนู้นตอนครั้งที่แล้วมาตรงนี้มันร่วงเนาะเขาทำใหม่เดินสบายขึ้นเลยสวัสดีครับเราไปดูนกกระจอกเทศตอนนี้เรามาดูหมาจิ้งจอกเขาเรียกว่าอะไรสุนัขจิ้งจอกทองเป็นณเดชน์นะครับเป็นดาราด้วยนะนี่สวัสดีณเดชน์สวัสดีครับณเดชน์ได้ยินไหมลูกณเดชน์ไม่ได้ยินณเดชน์นั่งมึนเป็นนกกระจอกเทศดีกว่าสวัสดีจ้ากินไหมจ๊ะยืนไกลๆนะระวังนะโอ้เอาอีกไหมอ่ะเอาใหม่มาเก่งมากสวัสดีครับใช่อยากให้อีกเหรอเอาอีกอันนึงอ่ะโอ้ใจนะหนูจิ้วเอามาให้พ่อกินโอ้โหนายใจดีมากเลยนายใจดีนะเอาผลไม้ให้พ่อกินอีกแล้ว อีกไหมโหเขารอเขาชอบระวังนะสูงข้างบน
มีแต่ไม้แล้วอันสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ได้กิน โอ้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 ฮู้ยังไม่ลงคอพอแล้วครับไปเราเปลี่ยนไปดูที่ตัวอื่นกันดีกว่าไปครับเดี๋ยวไปให้ตัวอื่นกันดีมั้งเดี๋ยวตัวอื่นเขาไม่ได้กินนะอ้าวณเดชน์หายณเดชน์ไปไหนแล้วนู่นณเดชน์ไปนู่นแล้วณเดชน์ไปนู่นแล้วเรามาลงกันดีกว่าครับเราไปดีกว่าเดินมาแล้วนี่กัน ต่อไปเราจะไปดูไก่โคตรไก่ไม่ใช่ไก่ KFC นะ อย่าเข้าใจผิดนะว่าเขาเป็นไก่ KFC ไม่ใช่มีห่านด้วยมีไก่แต่ไก่เต็มเลยสวัสดียืนเรียงแถวต้อนรับน้องซิวนะเนี่ยโอ้โหเต็มเลยมีห่านด้วยนะกลางปีแล้วก็มา พิราบไม่เหมือนนกพิราบปกติเลยนะนกพิราบใช่ไหม นกพิ นก รา ฟอบ ร์มมันแปลกๆดีใหญ่ นกพิราบสื่อสารตรงจดหมายในสมัยก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะไหนน้องซิวดูอะไรอีกอันนี้อะไรนี่ไก่แจ้กุ๊ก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 โอ้พี่กุ๊กกุ๊กอกใหญ่เจ้าหน้าที่เขารดน้ำต้นไม้นะครับป้ายยินดีต้อนรับ อันนี้ก็แถวบ้านของป๊าเองป๊าอยู่เมืองกาญนะครับ ที่นี่ก็จังหวัดของกาญจนบุรีนะครับสวนสัตว์ใกล้สุดละสีมาเที่ยวกันได้วันนี้คนเยอะอยู่นะครับมีให้ระบายสีด้วยตรงนู้นระบายสีได้เห็นไหมระบายสีเด็กๆไประบายที่นี่สนามเด็กเล่นเล็กด้วยเล่นได้อยู่นะเล่นได้อยู่เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูตัวอะไรกันตัวต่อไปอันนี้เป็นกระต่ายนะกระต่ายเดินมาดูนะเดินไปไหนนะกระต่ายกินหรือเปล่ากระต่ายกินไหมนี่กระต่ายมัมกระต่ายไม่กินนะกระต่ายมีคนให้กินเยอะแล้วมาแล้วตัวน้อยมาโอ้ยกระต่ายตกใจ ทะเลาะกันก็ถีบมาวิ่งมาน่ารักมากกินกับไม้เลยไม่ดึงออกมาละลูกโอเคครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปดูสัตว์ใหญ่ตรงนู้นกันดีกว่าไปดูสัตว์ใหญ่กันปะน้องซิวเดินออกกันยังไม่ได้ดูอีกกัวหน้าเลยเหรอเราดูเดี๋ยวค่อยไปสัตว์ใหญ่ครับมือเหลืออีกกรงหนึ่งเรายังไม่ได้ไปนะครับอีกัวหน่านี่อีน่ากลัว
กัวน่ะอยู่บนนู้นตัวหนึงไหนนี่นอนแก่สบายไหม น้องกระบอยมากเลยเจ็บขาอยู่นี่อ่ะเป็นนี่ ไม่เชื่อวันดีมีเข่าด้วยมีเข่าที่จมูกด้วยเห็นไหมเห็นนะ ใหญ่มาก มีเข่าที่จมูกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ใหญ่กันนะเขานอนสบายเลยมีกัวหน้านะฮะอีน่ากลัว เราจะไปดูแพะแน่นให้อาหารโอเคไหม ไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ใหญ่ก่อนด้วยนะครับ มีนู่นเดี๋ยวไปดูหมีฮอโมซารีหมีสวยอยู่นะ เขียวเลยสดก่อนที่จะไปดูแกะนะครับ เราก็ไปดูสัตว์ใหญ่กันก่อนลิงไม่ใหญ่นะชะนีเจอชะนีอีกแล้วชะนีขอมือหน่อยไม่ให้โอ้เช็คแฮนด์ขอจับมือหน่อยครับขอบคุณครับจับมือยังไม่ให้อาหารเขาเลยให้รางวัลหน่อยครับกินไหมน่ารักจังไม่กินเหรอลูกครับมีเกวียนด้วยไปทุเรียนอร่อยไหมครับอร่อยนะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อยู่ข้างล่างสวัสดีจ้าเขาจะกินไหมหนุนจะดุนะกินไหมไปเรากินไหมตัวนี้กินไหมมีแล้วเหรอเอาอีกต่อ คนอยากพยักหน้า ทำเสียงเอาเหรอมีงึกหนวดด้วย เอาไหมดูเขารอให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะดุครับโอเคไปไม่เป็นไรนี่หมีควายสวัสดีครับหมีควายนู้นเขาไม่สนใจเขาสนใจน้องเขาให้อาหารเขาไงก็ถ่ายไงนี่กินไหมลูกมาเดี๋ยวโอ้หมีควายเดินขออาหารแล้วนะครับให้อาหารหมีควายใกล้ช่องดีๆมากให้ปากเก่งมากกินใหญ่เลยเขากินสัตว์เป็นสัตว์กินเนื้อไม่ใช่หรอกินใหญ่อร่อยไหมหันมากินผักนะยืนขอมีควายขอบกว่ามีขออีกนะมีขอไม่ค่อยกินมีทำเสียงเรียกด้วยอีกหน่อยนะนี่มีขอนะครับน้องข้างๆเราให้อาหารมีขออยู่ไปหมดแล้วกระเด็นมีควายแลบลิ้นด้วยมีควายแลบลิ้นเห็นทันนะไม่ทันสวัสดีครับมีขอซื้อให้อาหารมีขอไหมโอเคอร่อยไหมนี่ตัวนึงเดี๋ยวเราจะไปดูแกะกันแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูแกะกัน
แม่โอ้โหแกะผมให้อาหารหมูเดี๋ยวเราดูแกะก่อนเดี๋ยวเราไปดูเขาให้อาหารหมูกันให้แกะนะงอมขอบใจมากเลยแกะยืนชีโอ้ชีแม่บอกชีแม่ดูนะเขาเดินตามเราด้วยอ่ะเราให้อาหารเขาเดินตามเราพอแล้วลูกอันหนึ่งไหมเขาอยากได้ให้เขาไป ง่ำอร่อยนี่อะไรอ่ะอันนี้ไหมกินไหมลูกกวางยักษ์นี่เขาจะอ้าปากอาหารหนีโคตรกวางดูตัวข้างบนอยู่ข้างบนเลยเหรอสวัสดีเราแกะนะสวัสดีอันนี้กวางนะครับนักกวางนี่หมูอะไรหมูแคะหมูป่าแคะหมูแคะไม่ใช่หมูป่าดิหมูแคะนี่เขาขอมานานแล้วเนี่ยเขาขอตั้งนานแล้วให้เขาก่อนเนี่ยเขาขอนานแล้วเนี่ยตัวเนี้ยให้ตัวใหญ่มาแล้วมีชนตัวน้อยไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยตัวน้อยไงก็สู้เขาไม่ได้อย่าแกล้งกันนักกวางตัวนี้รอเราตั้งนานแล้วนะไม่ยอมไปกับพวกไปนู่นแล้วเนี่ยพวกไปนู่นนะนักกวางเรายังอยู่แค่นี้เลยได้แล้วนักกวางได้แล้วเดี๋ยวไป กวางไม่ใช่หมูป่านะหมูป่าหรอหมูป่าไม่ได้นะเขากินอะไรกันอ่ะกินผักเขากินผักกันพี่เขาเอาผักมาให้ตามอะไรลูกแล้วเดินตามเรามาอันนี้วัวควายนะครับควายเผือกไม่เผือกแล้วครั้งที่ได้มาก็ยังตัวเผือกอยู่นะควายเนี่ยนี่เขาเดินตามเราควายเผือกนะฮะส่วนนี้อะไรวัวแคะอันนี้วัวแคะพี่เขาให้อาหารวัวนะครับกวางมองแบบจะได้กินไหมนะดูพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งไม่ใช่เหรอใช่ไหมอีกชุดหนึ่งนะดูเผือกจริงๆดูสีเผือกตัวใหญ่มากเพราะว่าอาหารไม่เหมือนกันหรือเปล่าน่าจะเหมือนกันแหละแต่ก็น่าจะคนละชุดพี่เขาให้อาหารใหญ่เลยหมด
แล้วมันบอกหมดแล้ว ขอลงมองซื้อ หมดแล้วอ่ะควายบอกหมดแล้วกินกระหล่ำเหรอครับหมดดีโอ้หมดดีหมดแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกับเขารออาหารนะฮะสวัสดีจ้ะว่าเดี๋ยวเราไปดูให้อาหารเต่ากันดีกว่าป่ะนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อาหารเต่านะอ้าวสองคนนี้นั่งทำอะไรกันเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูเต่ากันเร็วไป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 เร็วแล้วนำไปดูน้องฟิวพาไปดูเต่านะครับมีใครเปิดน้ำทิ้งไว้ด้วยปิดไม่ได้นะครับมีเต่ากันเพียบเลยมีเต่าไหมมีเต่าไหมให้อาหารเต่ากันเต่ายักษ์พี่ขอให้อาหารเต่าแบ่งเขากินอยู่ เขากินอยู่เราเปลี่ยนตัวมั่งต้องไปแอบอยู่ตรงนู้นกันเต็มนี่ไปดูเต่ายักษ์นู้นน่ะเต่ายักษ์เนี่ยตัวนู้นน่ะนี่ไงคนเดียวนี่ตัวเดียวเลยโอ้ใหญ่มากตัวนี้น่าไปไงหน้าหน้าอย่างเหนื่อยเป็นหนึ่งในน้ำอุ้ยลอยคอกันเต็มเลยอัพงอมให้อาหารเต่านะงับดูกินกันใหญ่เลยสวัสดีครับมือเห็นไหมบอกว่ามือหอก โดนน้ำซิวยื่นอาหารเต่านะไปแล้วงับเรียบร้อยเนี่ยก็มาจุดสุดท้ายแล้วนะปกสุดสันแล้วก็มีตู้ปลาอยู่ข้างในตู้ปลาเดี๋ยวเราไปดูตู้ปลาที่สุดท้ายแล้วครับเป็นเราจุดสุดท้ายที่มันมีให้อาหารนะครับก็คือตรงนี้แหละตรงเราเขากินไหมอ่ะนี่แกงนี้ก็ได้เนี่ยแกงเนี่ยให้แกงนี้ไหมน้องติวนี่แกงนี้นี่ลูกแกงนี้กินไหมเขากินไหมเขารออยู่พี่เขารออยู่นี่เราเชื่องช้านี่กระต่ายหล่นกินต่อไหมอ่ะกินต่อไหมได้กินต่อแล้ว
ครับชิ้นสุดท้ายแล้วไม่มีใครกินเลยรอกันอยู่ได้แล้วโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตู้ปลากันสุดท้ายแล้วนะครับนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วอุ่นไปดูตู้ปลาตู้ฝั่งนู้นก็ได้ไปดูฝั่งนู้นก็ได้ก็ได้ปลาตัวใหญ่เราสองคนก็ตัวใหญ่ใหญ่เหมือนกันเลยปลามีอาหารปลาด้วยนี่อันนี้ตะเพียนทองนะฮะตะเพียนทองใหญ่ปลาบูยักษ์ปลาบูไงปลาบูเครื่องดูดฝุ่นนะเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ปลาอะไรปลาเสือสุมาตรานะครับอันนี้ปลาเสือปลาดูดอย่างเงี้ยปลาดูดนะฮะปลาดูดมีปลาเสือสุมาตราโอ้ถ่ายตรงนี้เห็นวิวไปอยู่ข้างหลังเลยอ่ะเห็นวิวกวางข้างหลังเลยโอ้สวยไปอีกแบบนะดูดิโอ้มีปลาดูดนะฮะอันนี้ปลาวินบล็อกไม่มีปลาก็อยู่นี่อันนี้ตะเพียนขาวโอ้ตะเพียนขาวนี่ครับตะเพียนขาวอันนี้ปลาอะไรอ่ะปลาทองไม่ใช่ปลาทองอ่ะมันเขียนว่า Golden Bar อันนี้ปลาอะไรเงี้ยอันนี้ปลาอะไรไม่รู้อันนี้ปลาหมอนะฮะปลาหมอแลมโบรีเวียนแล้วก็ปลาเงินปลาทองตัวสุดท้ายโอ้นะครับก็เดินทั่วหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันเท่านี้ก่อนนะครับน้องฟิวเดินไปดูปลาชอบใจใหญ่เลยดูปลานะครับตอนนี้คือสุดท้ายแล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องฟิวด้วยนะครับน้องฟิวครับบ๊ายบายก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเราไปแล้วไปข้างหลังจะไปไหนล่ะลูกบ๊ายบายไปแล้วนะบ๊ายบายไปครับไปแล้วครับโอเคที่ระบายสีนะครับสารคดีมดส้มณห้องน้ำชาย